สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพามาถักโบนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานหรือเอาไว้ติดยางรัดผมแบบนี้นะคะวันนี้เราจะใช้ไหมพรม4 พลายนะคะเข็มโครเชต์เราใช้เบอร์4/0หรือ 2.5 มมนะคะแล้วก็จะมียางยืดนะคะกรรไกรนะคะเรามาชมวิธีทำกันได้เลยค่ะคล้องห่วงเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเราจะทำโซ่27นะคะตอนนี้เราถักได้27นะคะเดี๋ยวเราจะถักงานย้อนพลิกกลับมาทางด้านนี้นะคะเริ่มต้นถักโซ่1ถัก x ลงในหลักที่2 1 2ถักทีลงในโซ่ถัดมานะคะพันหัวเข็มเกี่ยวเข้ามาจะมี3ห่วงแบบนี้นะคะพันเกี่ยวผ่านทั้ง3ห่วงต่อมาถัก F หรือพอ1คอใน2หลักถัดมานะคะเกี่ยวเข้ามามี3ห่วงพันปลด2ห่วงแรกพันปลด2ห่วงที่เหลือ1 F แล้วนะคะต่อไป F ที่2พันปลดทีละ2ห่วงนะคะ1ครั้ง2ครั้งต่อมาทำพอ2คอนะคะ5ครั้งนะคะใน5โซ่ถัดมานะคะพันหัวเข็ม2รอบ1 2แทงลงในโซ่ถัดมาเกี่ยวไหมเข้ามานะคะมีทั้งหมด4ห่วงเราจะปลดทีละ2ห่วงนะคะพันปลด2ห่วงแรกพันหัวเข็มปลดอีก2ห่วงถัดมานะคะเหลือ2ห่วงพันแล้วก็เกี่ยวผ่านอีก2ห่วงทำทั้งหมด5ครั้งนะคะ1 2 3 4 5นะคะต่อไปเราจะถักให้เขาเล็กลงแบบด้านนี้นะคะก็ถัก2 F นะคะ F ที่1 F ที่2ในโซ่ถัดมาจะใช้แพทเทิร์นเดียวกับฝั่งนี้เลยนะคะต่อไปถักทีในโซ่ถัดมาพันหัวเข็ม1รอบเกี่ยวขึ้นมามี3ห่วงพันแล้วก็เกี่ยวผ่านทั้ง3ห่วงนะคะต่อมา 1x นะคะในโซ่ถัดมาเกี่ยวผ่าน2ห่วงจะได้แบบนี้นะคะต่อไปถัก C 1 ครั้งในโซ่ถัดมาเกี่ยวผ่านห่วงในเข็มนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะให้ถักซ้ำตั้งแต่ x แรกนะคะจะโชว์แพทเทิร์นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะถักให้เหมือนอันนี้มาถึงด้านนี้เลยนะคะก็คือเริ่มจาก x นะคะ
แล้วก็ T F 2 ครั้งนะคะแล้วก็พอ2 คอ 5 ครั้งนะคะแล้วก็ลดระดับลงมานะคะด้วยการถัก F 2 ครั้งนะคะต่อด้วย T 1 ครั้งตามด้วย X ในหลักสุดท้ายนะคะจะได้แบบนี้นะคะต่อไปเราจะถักพลิกวนกลับมาด้านฝั่งตรงกันข้ามนะคะถักเหมือนกันทุกประการก่อนจะถักก็ถักโซ่1 ครั้งที่มุมนะคะแล้วก็ถัก X ในหลักแรกนะคะตรงหลักที่ตรงกับหลัก X แรกนะคะ X T F 2 ครั้งเส้นนี้ก็ถักทับมาเลยนะคะจับแบบนี้นะคะจะได้เก็บไหมไปในตัวนะคะ F อีก1 ครั้งในหลักถัดมานะคะพอได้แบบนี้แล้วก็ถักซ้ำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นแพทเทิร์นไว้ให้จนจบงานเลยนะคะค่ะตอนนี้เราถักมาใกล้จะจบแล้วนะคะเราถักหลักสุดท้ายตรงนี้คือหลัก T ที่เราถักไว้ต่อมาจะเหลืออีก1 ช่องนะคะก็ถัก X ไปในช่องสุดท้ายนะคะพอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราจะเปลี่ยนสีด้วยการถัก C เข้ากับโซ่แรกนะคะถ้าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนสีก็ถัก C ไปเลยอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะจะถัก C รอบชิ้นงานนะคะเปลี่ยนสีนะคะสลับสีก็ผูกห่วงขึ้นมาก่อนผูกห่วงธรรมดาแบบนี้นะคะให้รูดได้นะคะเราก็เอาสีที่เราเปลี่ยนขึ้นมาเกี่ยวเข้ามาถัก C นะคะเกี่ยวผ่านห่วงในเข็มนะคะแล้วก็ถักโซ่1นะคะสีเหลืองนี้เราตัดได้เลยเหลือปลายสำหรับซ่อนนะคะจากนั้นให้ถัก C ในเส้นหลังเส้นเดียวในทุกหลักรอบชิ้นงานเลยนะคะปกติเราจะถัก2 เส้นแบบนี้ใช่ไหมคะสอดผ่าน2ห่วงแบบนี้แต่เราจะถักแค่เส้นหลังคือเส้นนี้นะคะเราจะถัก C นะคะเริ่มต้นห่วงแรกเส้นหลังนะคะเกี่ยวผ่านห่วงในเข็มเส้นเดียวนะคะเส้นหลังนะคะทำแบบนี้ไปจนรอบชิ้นงานนะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บตอนหลังได้นะคะ
พอถักมาถึงสุดท้ายนะคะก็ให้ถักซีกับหลักแรกเลยนะคะตรงนี้สอดไป2ห่วงนะคะสอดผ่านไป2ห่วงแล้วก็เกี่ยวผ่านโซ่1นะคะแล้วก็ตัดไหมยาวประมาณ50 เซนนะคะเอาไว้พันตรงกลางนะคะตรงนี้เอาเข็มสอดเข้ามาด้านในให้เรียบร้อยนะคะเราก็สอยตรงนี้ก่อนนะคะเย็บเข้ามาให้ชนกันก่อนนะคะให้เป็นแบบนี้นะคะแล้วให้แทงขึ้นไปที่ฝั่งด้านบนตรงกลางเลยนะคะแบบนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำโบเฉยๆไม่ต้องใส่หนังยางไม่ต้องใส่ยางยืดนะคะก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะส่วนถ้าใครจะใส่ยางยืดในขั้นตอนนี้ก็ให้พันได้เลยนะคะทำแบบนี้นะคะพันไปได้เลยนะคะพันไปหลายๆรอบนะคะให้ได้ความหนาแบบนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วด้านหลังเราก็เย็บเลยนะคะค่ะแล้วนี่คือโบที่เสร็จแล้วนะคะตัวนี้กว้าง6 เซนนะคะความยาวนะ6 เซนถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็ลองทำตามได้นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็รบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ